พระกิติช่วยแม่ด้วยนะโมพุทธายะนะมะภะทะภะทะนะมะท่ามกลางความหนาทึบของผืนป่าดิบชื้นแห่งเทือกเขาบูโดผืนดินทางตอนใต้ของไทยที่กินพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้ที่นั่นเต็มไปด้วยความลึกลับและความน่ากลัวแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นที่ที่เหมาะแก่การสัปปายะและพระหมายก็ได้เลือกที่แห่งนี้เป็นที่เดินธุดงค์พระหมายท่านเป็นพระธุดงค์ที่ตั้งมั่นในธุดงควัตรอันมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่หลวงปู่มั่นเป็นต้นสายท่านเดินทอดน่องอย่างสำรวมผ่านซุ้มไม้ลกชัดท่านกวาดสายตามองหาชัยภูมิที่เหมาะสมก่อนจะตัดสินใจหยุดใต้ร่มไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเพื่อทำการปักกรดปฏิบัติธรรมแต่ท่านก็หารู้ไม่ว่าดินแดนราบเรียบที่ท่านกำลังเหยียบย่ำและปักกรดลงไปนั้นในอดีตนับ100 ปีที่นี่เคยเป็นกูโบหรือว่าสุสานของชาวมุสลิมโบราณที่แห่งนี้เงียบสงบเหมาะกับการเจริญสติยิ่งนักพระหมายเอ่ยในใจแล้วท่านก็ใช้ใต้ร่มไม้ใหญ่นั้นเป็นที่สัปปายะจากนั้นท่านก็นำกรวดทรายบริเวณรอบๆมาอธิษฐานจิตด้วยคาถาพระปริตก่อนจะโรยไปรอบๆกรดของท่านยะนีทะภูตานิสัมมาคตานิภูมมานิวายานิวะอัพพลิเขตถาคตังเทวมนุสสปุชิตังพุทธังนมัสสามะสุวัตถิโหนตุแสงสว่างเหมือนจะผุดขึ้นมาจากพื้นดินแล้วก็สว่างวาบครอบบริเวณนั้นเอาไว้จากนั้นพระหมายท่านก็ใช้ลานโล่งด้านหน้าเป็นที่เดินจงกรมเพื่อเจริญกายานุสติธรรมความมืดคลืบคลานเข้ามาพร้อมกับเสียงแมลงป่าที่ลุมเล้าบรรยากาศรอบกรดที่เคยเงียบสงบกลับเริ่มหนักอึ้งลมภูเขาพัดกันโชกหอบเอากลิ่นสาบโคลนและกลิ่นคาวไหม้โชยมาเตะจมูกพระหมายหยุดเดินจงกรมท่านสัมผัสได้ถึงอนิจจังแห่งจิตที่เริ่มไหวละลิกทันใดนั้นเงาดำทะมึนสายหนึ่งก็วูบผ่านโคนต้นไม้ใหญ่เสียงดังสากคลางแว่วมาตามลมคล้ายกับเสียงสวดคาถาโบราณที่ไม่ใช่ภาษาบาลีทันใดนั้นพื้นดินเบื้องหน้าก็แหวกออกพร้อมปรากฏร่างของหญิงสาวนางหนึ่งค่อยๆผุดขึ้นมาจากความมืดใต้พิภพเลือนล่างของเธอผอมโซใบหน้าที่ควรจะนวลเนียนกลับเน่าเฟะเนื้อหลุดลุ่ยดวงตาทั้งสองข้างขาวโพลนและที่น่าหวาดกลัวที่สุดคือฟันแหลมคมนับร้อยซี่ที่เลี้ยงลายอยู่ในปากเธอแยกเขี้ยวคูคำรามเสียงนั้นดังก้องกังวานราวกับเสียงสัตว์ร้ายผสมกับเสียงของมนุษย์พระสงฆ์เจ้าช่างบังอาจนะที่นำกรวดทรายสกปรกพวกนี้มากางกั้นที่ของข้าโยมอาตมาเพียงมาอาศัยความสงบเพื่อเจริญสมถะธรรมมิได้มีเจตนามาลบหลู่หรือเบียดเบียนผู้ใดเลยหากที่แห่งนี้เป็นบ้านของโยมอาตมาก็ขออภัยที่นี่เป็นกุโบร้างเป็นเขตแดนของข้ามานับ100 ปีบทสวดมนต์ของเจ้ามันทำให้ข้าระคายหูจงออกไปเสียจากที่นี่ก่อนที่ข้าจะฉีกเนื้อเจ้าเป็นชิ้นแม้คำขู่และภาพลักษณ์ที่พระหมายเห็นจะดูน่ากลัวแต่ท่านได้เจริญสติมานานจนเมื่อความกลัวเกิดขึ้นในใจสติของท่านก็วิ่งไปจับทันทีโดยอัตโนมัติเป็นผลให้ความกลัวนั้นไม่อาจขยายตัวเข้าครอบงำจิตของท่านได้โยมอาตมาขออุทิศส่วนบุญกุศลที่ได้เพียรปฏิบัติธรรมมาน้อมแผ่เมตตาจิตนี้แก่โยมขอโยมจงโมทนาเพื่อพ้นจากความทุกข์นี้เถิดบุญของเจ้า
เมตตาของเจ้าของพวกนั้นมันใช้กับข้าไม่ได้ข้าคือยินข้าไม่รับและข้าไม่ต้องการอานุภาพพระรัตนตรัยอะไรของเจ้าออกไปเดี๋ยวนี้ สิ้นเสียงตะวาดลมพายุหมุนลูกใหญ่ก็พัดเข้าใส่กรดของพระหมายอย่างรุนแรงใบไม้แห้งปลิวว่อนในตาขาวโพลนของยินสาวตนนั้นเบิกกว้างด้วยความโกรธแค้นเธอก้าวข้ามผ่านเส้นแนวกรวดทรายเข้ามาได้อย่างน่าอัศจรรย์ความมืดมิดเริ่มกลืนกินแสงสว่างจากคาถาพระปริตไปทีละน้อยบ่งบอกว่าศึกครานี้อาวุธเดิมของท่านอาจไม่เพียงพอเสียแล้วในตอนนี้ผืนป่ารอบๆกรดของท่านได้กลายเป็นกุโบล้างที่รกชัดด้วยอำนาจของยินร้ายที่สร้างขึ้นมาให้ท่านเห็นยามนี้เจ้าก็ตาสว่างแล้วหรือใช่ว่าก้นของเจ้ากำลังนั่งทับอยู่บนหัวนอนของใครในเมื่อรู้เช่นนี้แล้วยังจะหน้าด้านหน้าทนปักหลักอยู่อีกหรือฮะไอ้พระเสียงตะวาดดังลั่นจนป่าสะเทือนพระหมายพิจารณาดูรอบๆก็เห็นป้ายหลุมศพเต็มไปหมดแต่ท่านก็ยังไม่อาจที่จะย้ายได้ในทันทีเพราะเมื่อท่านปักกฎไปแล้วก็จะไม่ยอมถอนหนีจนกว่าจะถึงเวลาที่ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานเอาไว้แม้ว่าเหตุที่ต้องเผชิญอาจจะถึงอันตรายแก่มรณภาพก็ตามแต่ท่านก็ยอมสละชีวิตเพื่อแลกกับธรรมะและทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าของคนเดินเข้ามาในที่สุดข้าก็หาเจอกุโบล้างที่เต็มไปด้วยวิญญาณยินร้ายเจ้าจงมาทำสัญญาเป็นข้ารับใช้ข้าเถิดมึงเป็นใครคงอยากตายสินะยินร้ายที่เก่งกว่าเจ้านะข้าก็เอาลงมาแล้วอย่างเจ้าน่ะหรือจะมาสู้กับโต๊ะบือมออย่างข้าเมื่อพูดจบชายคนนั้นก็ชักกลิดออกมาคมมีดถอประกายสีแดงกล่ำราวกับสีของโลหิตทำเอายินนั้นถึงกับผงะถอยด้วยความหวาดกลัวในอำนาจลี้ลับของกลิดเล่มนี้ถึงกับถอยหนีเชียวเหรอแล้วไอ้ความปากเก่งเมื่อกี้นี้มันหายไปไหนเสียล่ะข้าจะไปแล้วจะรีบไปไหนกว่าข้าจะมาถึงที่นี่ได้มันก็นานโขอยู่สิ้นคำโต๊ะบือมอก็ตวัดกริดออกไปทันทีกระแสพลังมหาศาลพุ่งแหวกอากาศเข้ากระแทกยินร้ายอย่างจังจนร่างของมันกระเด็นคว่ำลงไปกับพื้นยินร้ายในร่างหญิงสาวส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดควันดำขโมงโวยพุ่งออกมาจากบาดแผลที่โดนอาคมกรีดมันพยายามตะเกียกตะกายหนีด้วยความหวาดกลัวอย่างถึงที่สุดโต๊ะบือมอยิ้มกลิ่มอย่างย่ามใจยืนควงกรีดไปมาเพื่อข่มขวัญวิญญาณตนนี้ให้มาเป็นข้ารับใช้หยุดก่อนเธอโยมเสียงนุ่มลึกทว่าทรงพลังของพระหมายดังขึ้นท่ามกลางความมืดมิดและกลิ่นอายแห่งไสยเวทพระหมายก้าวออกจากลานจงกรมอย่างสงบท่านเดินตรงเข้ามาขั้นระหว่างกลิดสีเลือดกับยินร้ายที่สั่นเทิมโต๊ะบือมอชะงักชักสีหน้าไม่พอใจใส่นี่มันเรื่องของข้ากับไอ้ยินตนนี้ท่านเป็นพระป่าอย่ามาสอนดีกว่ากลับไปอยู่ในกรดของท่านซะอาตมาคงทำเช่นนั้นไม่ได้พระหมายเอ่ยด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตายินตนนี้แม้จะดุร้ายและมีมิจฉาทิฏฐิแต่เขาก็กำลังเสวยกรรมอยู่ในภพภูมิของเขาการที่โยมจะใช้กำลังบังคับขู่เข็นกักขังเขาเอาไว้เป็นทาสย่อมเป็นการสร้างเวรกรรมผูกพันกันไปไม่สิ้นสุดอาตมาขอบิณฑบาตชีวิตของเขาเถิดบิณฑบาตงั้นหรือพูดง่ายดีนี่ถ้าข้าไม่ให้ล่ะพระอย่างท่านที่มีศีลเปล่าๆจะมาสู้กับพลังกฤษอาคมของข้าได้ยังไงสิ้นคำโต๊ะบือมอก็ตวัดกฤษพุ่งกระแสพลังสีแดงฉานเข้าใส่พระหมายทันทีทว่าพระหมายไม่ได้ลบเลี่ยง
แต่ท่านกลับสงบนิ่งจิตของท่านดิ่งเข้าสู่สมาธิลึกอย่างชำนาญเพียงแค่ชั่วสูดลมหายใจเข้าเท่านั้นและด้วยอานุภาพแห่งศีลอันบริสุทธิ์และการเจริญสติที่ปฏิบัติมาตลอดชีวิตทำให้เกิดรัศมีแผ่ซ่านเป็นแสงสีทองสว่างประกายออกมากลางกั้นเอาไว้กระแสพลังสีแดงปะทะเข้ากับแสงธรรมดังก้องปาทว่าแสงสีแดงนั้นกลับสลายไปราวกับน้ำแข็งที่ไปกระทบกับไฟดวงใหญ่ทำให้ร่างของโต๊ะบือมอถึงกับสะท้านและเซถอยหลังไป2-3 ก้าวเป็นไปได้ยังไงกันจอมขมังเวทอุทานใบหน้าเริ่มถอดสีเมื่อรู้ว่าตบะบารมีของพระรูปนี้นั้นเหนือกว่าตนมากนักแต่พระหมายท่านก็ไม่ได้คิดเอาชนะด้วยกำลังท่านเพียงสบตาจอมขมังเวทแล้วเอ่ยเตือนสติด้วยน้ำเสียงเรียบเบาแรงอาฆาตและตัณหาของโยมจะนำพาวิบากกรรมอันหนักมาสู่ตนในภายหลังทรัพย์สมบัติหรืออำนาจทางโลกล้วนเป็นอนิจจังจงปล่อยวางเถิดเรื่องทุกอย่างเหมือนจะจบลงด้วยดีแล้วแต่ทว่ายินนั้นกลับตะโกนออกมาด้วยถ้อยคำที่น่าละอายเป็นอย่างยิ่งยินร้ายเมื่อเห็นว่าข่ายแสงธรรมของพระหมายสามารถหักล้างอาคมกฤษของโต๊ะบือมอได้อย่างง่ายดายและเห็นว่าจอมขมังเวทกำลังเสียทีแทนที่จะเกิดความเลื่อมใสหรือสำนึกในบุญคุณของพระป่าที่ช่วยชีวิตไว้มันกลับพุดลุกขึ้นยืนในตาขาวโพลนทอประกายเจ้าเล่ห์และเครียดแค้นเธอหัวเราะเสียงดังก้องกังวานด้วยเสียงแหลมสูงที่น่าเกลียดน่ากลัวสะใจขนาดไอ้หมอผีหน้าโง่โดนดีเข้าให้แล้วไงพระสงฆ์ในเมื่อเจ้ามีฤทธิ์เดชขนาดนี้จงฆ่ามันซะตัดหัวมันเลยมันบังอาจจะเอาข้าไปเป็นทาสจงใช้แสงสีทองของเจ้าล้อมละลายมันให้สิ้นซากคำพูดส่อเสียดและยั่วยุของยินร้ายทำให้โต๊ะบือมอที่กำลังเสียขวัญกลับถูกกระตุ้นด้วยความโกรธทำให้เปลวไฟแห่งโทสะลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งชายขมังเวทกระชับกฤษในมือแน่นเตรียมจะแลกชีวิตเพราะคิดว่าพระป่ากำลังเข้าข้างยินเพื่อลุมทำร้ายตนน้อยวันนี้เป็นไงเป็นกันจะไม่หยามโต๊ะบือมออย่างข้าไม่ได้พระหมายทอดสายตามองยินตนนั้นด้วยความสังเวชใจท่านไม่ได้หวั่นไหวไปตามคำยุยงหรือว่าแสดงอาการดุร้ายตอบโต้แม้แต่น้อยท่านเพียงแต่ถอนหายใจเบาๆแล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอันสงบระงับโยมอาตมาช่วยโยมเพราะความเมตตาต่อเพื่อนทุกข์ในสังสารวัฏไม่ได้ช่วยเพื่อให้โยมเกิดความลำพองใจหรือมีอำนาจไปสั่งฆ่าแกล้งผู้ใดจิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเครียดแค้นเช่นนี้มีแต่จะฉุดรั้งให้โยมจมดิ่งลงสู่ภพภูมิที่ต่ำและทรมานยิ่งกว่าเดิมคำเตือนสติของพระหมายนั้นเหมือนดังน้ำเย็นที่ราดรถบนกองไฟยินร้ายชะงักไปทันทีเสียงหัวเราะเยาะเย้ยอันน่าเกลียดน่ากลัวนั้นเงียบหายลงความโอหังเมื่อครู่ถูกสยบด้วยกระแสธรรมอันบริสุทธิ์ที่ไม่มีแบ่งแยกศาสนาหรือภพภูมิพระหมายหันกลับมาทางโต๊ะบือมอแล้วก็กล่าวต่อไปว่าส่วนโยมอาวุธอาคมและจิตที่มุ่งร้ายของโยมเกือบจะทำลายชีวิตของผู้อื่นและกำลังจะทำลายดวงจิตของโยมเองหากวันนี้โยมล้างโยมผลาญเขาวันหน้าเขาก็ต้องตามล้างผลาญโยมเวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวรหรอกโยมเดินทางไกลมาเพื่อสิ่งนี้มันคุ้มแล้วหรือกับนรกที่กำลังรอโยมอยู่เมื่อได้ยินคำเตือนสติประกอบกับบารมีธรรมอันหนักแน่นของพระป่าโต๊ะบือมอเริ่มลดกฤษสีเลือดลงอาการสั่นเทาด้วยความโกรธค่อยๆเปลี่ยนเป็นความอับอายและตระหนักรู้ชายขมังเวทก้มหน้าลงต่ำก่อนจะเก็บกฤษเข้าฟักและทิ้งความทะยานอยากที่จะครอบครองยินตนนั้นไว้เป็นข้ารับใช้ย่อมได้พระคุณเจ้าครั้งนี้ข้าจะลองเชื่อท่านดูสักครั้งโต๊ะบือมอเอ่ยปากยอมยกให้
ก่อนจะหันหลังเดินกลืนหายเข้าไปในความมืดของผืนป่าเทือกเขาบูโดบรรยากาศในกูโบล้างกลับคืนสู่ความสงบเงียบอีกครั้งส่วนพระหมายท่านก็ได้เข้าไปนั่งในกรดเพื่อเจริญภาวนาต่อแต่ทว่าจู่ๆยินตนนั้นก็ค่อยๆสุดกายลงนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างน่าเวทนาบัดนี้ร่างที่เน่าเฟะของเธอค่อยๆแปลเปลี่ยนกลายเป็นร่างของหญิงสาวชาวมุสลิมโบราณแทนโยมยังมีอะไรติดอยู่ในใจหรือไม่ลองบอกอาตมามาเถิดเพื่อจะช่วยให้โยมได้คลายทุกข์ได้บ้างเธอมองหน้าพระหมายด้วยแววตาเศร้าโศกก่อนที่จะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง100 ปีข้าเฝ้ารออยู่ที่นี่มานับ100 ปีแต่ก็ดูเหมือนมันจะไร้ค่าเสียงของเธอไม่ได้ทรงพลังน่ากลัวอีกต่อไปหากแต่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานอันแสนสาหัสอะไรคือสิ่งที่ผูกมัดดวงจิตของโยมเอาไว้กับสุสานแห่งนี้จนเนิ่นนานถึงเพียงนี้หญิงสาวเงยหน้าที่หนองไปด้วยน้ำตาขึ้นมองพระป่าแล้วก็เล่าเรื่องราวของเธอให้พระหมายฟังตอนที่ข้าสิ้นลมและถูกฝังไว้ณที่แห่งนี้ชายคนรักของข้าไม่เคยทอดทิ้งข้าเลยเขายังคงเพียรเดินทางมาเฝ้ามาพูดคุยกับข้าที่ข้างหลุมศพนี้ไม่ได้ขาดจนกระทั่งวันสุดท้ายเขากระซิบบอกข้าด้วยร่างกายที่สู้ผอมว่าเขาป่วยหนักและกำลังจะตายเขาบอกให้ข้ารอเขาจะกลับมาอยู่ร่วมสุสานเดียวกับข้าที่นี่แต่ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานเท่าใดปีแล้วปีเล่าเขาก็ไม่เคยกลับมาข้ารอด้วยความรักความหวังจนความเหงาและความโดดเดี่ยวบิดเบือนจิตใจของข้าให้กลายเป็นความคลุ้มคลั่งละทิ้งศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้ากลายเป็นยินร้ายที่คอยขวัดขวางทุกคนที่รุกล้ำเข้ามาเพราะข้ายังคงเชื่อว่าสักวันเขาจะกลับมาตามสัญญาพระหมายรับฟังด้วยความสงบท่านปิดเปลือกตาลงดิ่งจิตเข้าสู่สมาธิขั้นลึกเพ่งกระแสจิตอันสว่างไสวส่งออกไปในวัฏสงสารเพื่อตามหาร่องรอยของดวงจิตของชายคนรักที่ยินกล่าวถึงเพียงไม่นานภาพนิมิตก็ปรากฏขึ้นในจิตของท่านพระหมายลืมตาขึ้นแล้วก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยนโยมชายคนรักของโยมไม่ได้ผิดสัญญาหรอกในยามที่เขาใกล้สิ้นใจจิตของเขาเต็มไปด้วยความศรัทธาอันเปี่ยมล้นต่อพระผู้เป็นเจ้าดวงจิตของเขาจึงได้เดินทางไปสู่ดินแดนอันบรมสุขไปอยู่ต่อหน้าเบื้องพระพักของพระเจ้าที่เขารักภักดีแล้วที่เขาไม่ได้กลับมาที่กูโบแห่งนี้เพราะภพภูมิอันสว่างไสวนั้นไม่มีความทุกข์และความยึดติดใดๆอีกแล้วบัดนี้มีเพียงโยมคนเดียวเท่านั้นที่ยังขังตัวเองไว้ในคุกแห่งความมืดนี้คำบอกเล่าของพระหมายดังสายฟ้าฟาดลงกลางใจยินสาวความจริงที่ได้รับรู้ทำให้กำแพงแห่งความโกรธแค้นที่สร้างขึ้นมานับร้อยปีพังทลายลงสัจจะแห่งธรรมทำให้เธอตระหนักรู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่ควรเป็นการกักขังตัวเองไว้ในความทุกข์เขาไปอยู่กับพระอัลเลาะห์แล้วอย่างนั้นหรือเธอกระซิบนึกถึงวันเวลาเก่าๆที่เธอบกพร่องต่อหลักศาสนาเพราะมัวแต่ยึดติดในรูปนามหญิงสาวคุกเข่าลงนอบน้อมต่อพระผู้ชี้ทางสว่างขอบพระคุณพระคุณเจ้าที่ช่วยเปิดตาและดึงข้าขึ้นมาจากนรกแห่งการรอคอยบัดนี้ข้าเข้าใจแล้วเธอยกมือทั้งสองขึ้นในท่าดูอาขอพรหันหน้าไปทางทิศทางอันศักดิ์สิทธิ์ยอมละวางจิตที่เกียจแค้นทั้งหมดละทิ้งคราบของยินร้ายและน้อมจิตกลับมาเข้าสู่ความศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวของเธอที่เธอเคยหลงลืมไปนานแล้วเพื่อหวังว่าอานุภาพแห่งความศรัทธานั้นจะนำพาดวงจิตของเธอ
ให้ไปอยู่ร่วมกับชายคนรักตลอดกาลในดินแดนของพระองค์ร่างของหญิงสาวค่อยๆสลายกลายเป็นแสงสีขาวนวลลอยละล่องขึ้นสู่สวงสวรรค์อย่างสงบและงดงามผืนป่าเทือกเขาบูโดกลับคืนสู่ความตื่นรู้อีกครั้งแล้วล่องรอยของกูโบล้างอันน่ากลัวก็อันตรธานไปเหลือเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมากระทบกับกรดของพระหมายผู้ซึ่งยังคงปักหลักเจริญสมถะวิปัสสนาธรรมต่อไปด้วยจิตที่เปี่ยมไปด้วยความหลุดพ้นในหมู่บ้านดอนยายเพื่อนไม่มีใครไม่รู้จักทิศบุญมากชายวัยกลางคนผู้มีใบหน้าอิ่มบุญและจิตใจที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งทุกเช้าบุญมากจะตื่นขึ้นมาจัดเตรียมสำรับกับข้าวที่ดีที่สุดประณีตที่สุดเพื่อรอใส่บาตรพระสงฆ์แต่เสียงที่ดังควบคู่ไปกับเสียงค้องตอนพระเดินออกบิณฑบาตเสมอก็คือเสียงกลด่าของนางน้อยผู้เป็นภรรยาเอาอีกแล้วนะไอ้บุญมากเงินทองหามาได้แทนที่จะเก็บไว้ซื้อทองซื้อหย่องใส่เอาไปประเคนให้พระหมดพระน่ะฉันมื้อเดียวก็อิ่มแต่ข้านี่ต้องกิน3 มื้อเงินมันจะหมดก็เพราะความใจบุญบ้าบอของเองเนี่ยน้อยยืนเท้าสะเอวตะโกนใส่สามีด้วยความขัดใจเบาๆหน่อยน้อยพระท่านเดินมาน่วนแล้วทำบุญทำทานน่ะมันช่วยขัดเกลาจิตใจทรัพย์ภายนอกตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอกเอ็งอยากไปแต่ตัวก็ไปแต่ข้าจะอยู่สบายในชาตินี้พอสิ้นเสียงบนน้อยก็เดินกระทืบเท้าขึ้นเรือนไปด้วยความหงุดหงิดนึกขัดใจตัวเองที่ไม่น่าเอาไอ้บุญมากมาเป็นผัวเลยถ้าตอนนั้นเธอเลือกไอ้วิทูลป่านี้ก็ได้กลายเป็นเมียเศรษฐีไปแล้ววันเวลาผ่านไปความเบื่อหน่ายในโลกีและความกระหายในพระธรรมของบุญมากก็สุกงอมสุดท้ายจึงตัดสินใจเข้าไปคุยกับน้อยด้วยท่าทางจริงจังน้อยข้าอยากบวชข้าเบื่อหน่ายในชีวิตจอมปลอมอยากสละทางโลกเอ็งให้ข้าไปบวชเถอะนะบวชแล้วข้าจะอยู่ยังไงใครจะหาเลี้ยงข้าแต่ไม่ว่าน้อยจะด่าทอหรือขัดขวางอย่างไรบุญมากก็แน่วแน่สุดท้ายเธอก็จำใจต้องยอมให้เขาบวชเพราะห้ามไม่ได้บุญมากจึงเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์ได้รับฉายาว่าพระบุญมากซึ่งท่านก็เป็นพระภิกษุปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเคร่งครัดในพระธรรมวินัยจนเป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวบ้านในเวลาไม่นานสาธุเป็นบุญของบ้านเราแท้ๆที่มีพระดีๆแบบนี้ข้าจะได้ทำบุญได้อย่างสบายใจน้อยบังเอิญเดินผ่านยายเมาที่กำลังยืนคุยกับตาทนระหว่างรอใส่บาตรแล้วก็ได้ยินบทสนทนานั้นจู่ๆความคิดชั่วร้ายก็ผุดขึ้นในหัวตามสัญชาตญาณดิบของตนใช่แล้วในเมื่อไอ้บุญมากมันเป็นพระแถมนับวันชาวบ้านก็ยิ่งศรัทธาเงินทำบุญก็ต้องเยอะตามนะสิแบบนี้เท่ากับเรามีบ่อเงินบ่อทองเป็นของตัวเองแล้วไม่รวยชาตินี้จะไปรวยชาติไหนกันวะอีน้อยน้อยเริ่มเข้ามาป้วนเปี้ยนในวัดบ่อยขึ้นเธออาศัยความเป็นอดีตเมียพระบุญมากเข้าไปจัดการดูแลกุฏิของพระบุญมากแรกๆชาวบ้านก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะพระบุญมากท่านเองก็ระวังตัวดีไม่ยอมให้ศีลด่างพร้อยและเห็นว่าได้คนมาช่วยจัดการดูแลข้าวของในวัดอีกคนซึ่งจะได้เป็นการช่วยแบ่งเบางานของวัดได้มากขึ้นแต่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการโกงกินแบบนี้เราต้องหาที่ระบายของใช่แล้วแผงที่ตลาดไงทยอยเอาของวัดไปขายที่แผงให้คนมาซื้อไปทำบุญในราคาถูกต้นทุนไม่ต้องเสียมีแต่กำไรเน้นๆยิ่งคิดก็ยิ่งมีความสุขแล้วน้อยก็เริ่มดำเนินการตามแผนที่วางเอาไว้อย่างแนบเนียนแรกๆเธอก็ลงทุนไปซื้อข้าวของเครื่องใช้จากในเมืองมาวางขายทั่วไปก่อนจากนั้นก็เริ่มหยิบของในวัดไม่ว่าจะเป็นธูป
เทียนหรือว่าแม้แต่ข้าวสารเครื่องสังฆทานต่างๆที่ชาวบ้านเอามาถวายพระนำเอาไปขายต่อในร้านของตัวเอง โห เงินเยอะแยะไปหมดถ้ามันกำไรดีแบบนี้ รู้งี้ให้ไอ้บุญมากบวชตั้งนานแล้ว น้อยก็เลยยิ้มย่องที่ร้านทำเงินให้อย่างเป็นกอบเป็นกำแต่ว่าความโลภโมโทสันและสันดานไม่รู้จักพอทำให้เธอเลือกใช้ความฉลาดแกมโกงไปในทางที่ผิดโดยเริ่มจากการอาศัยความสนิทชิดเชื้อกับชาวบ้านที่มาซื้อของแล้วสวมหน้ากากเป็นนักบุญผู้เสียสละเพื่อหลอกลวงพวกเขา ยายเมาพระบุญมากท่านบอกว่ากุฏิซ่อมแซมยังขาดปัจจัยอีกเยอะแต่ท่านอายที่จะบอกชาวบ้านตรงๆเลยให้ฉันมาบอกบุญนะจ้ายิ่งเมื่อคืนนี้ซ้ำร้ายฝนตกลงมาหาใหญ่พระท่านนอนไม่ได้เลยต้องคอยเอากระแป๋งมารองน้ำฝนที่หยดลงมาจากหลังคาเป็นที่น่าสังเวชใจนัก โถถึงขนาดนั้นเลยเหรอท่านน่าสงสารจริงๆ ใช่แล้วจะยายเมายิ่งการสร้างการซ่อมแซมวัดเนี่ยได้อานิสงส์แรงนักเชียวผลบุญจะส่งให้ยายมีวิมานรออยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตแถมยังมีข้าทาสบริวารอีกตั้ง500คนคอยรับใช้แค่ยายร่วมทำบุญกองละ599 บาทเท่านั้นเองจ้ะยายเมาน้อยเอ่ยปากเดินสายเลี่ยรายเงินจากชาวบ้านไปทั่วแซงทำเป็นหัวเลี่ยวหัวแรงใหญ่เพื่อช่วยงานวัดแต่เงินเหล่านั้นกลับไม่เคยถึงวัดเลยแม้แต่บาทเดียวเพราะมันถูกยัดเข้ากระเป๋าของตัวเองเพื่อเอาไปซื้อหวยซื้อเสื้อผ้าใหม่และปลนเปลือความสุขส่วนตัวจนหมดสิ้น พวกมึงทำบุญให้ผัวกูก็มีสิทธิ์เอามากินเอามาใช้มันก็ถูกแล้วนี่หว่า เงินทองไหลมาเทมาจนน้อยร่ำรวยเธอกว้านซื้อทองหยองมาใส่เต็มตัวแต่ก็แปลกที่พักหลังมานี้ทุกครั้งที่เธอตักข้าวเข้าปากเคี้ยวกลืนลงไปนั้นมันกลับเจ็บแสบและคายเคืองในลำคออย่างรุนแรงราวกับว่ากำลังกลืนเศษแก้วเศษธูปและกรวดทรายแหลมคมเข้าไปสำลายผิวหนังของน้อยก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นอับคล้ายกลิ่นของผ้าเช็ดเท้าที่เปียกหมักหมมกลิ่นสาบสางนั้นรุนแรงขึ้นทุกวันจนไม่ว่าเธอจะอาบน้ำหรือถูตัวจนผิวแทบถลอกหรือว่าจะประโคมฉีดน้ำหอมราคาแพงเข้าใส่มากแค่ไหนก็ตามแต่กลิ่นนั้นก็ยังไม่จางหายนี่ข้าเป็นอะไรไปทำไมร่างกายถึงเป็นแบบนี้หรือว่าใครทำของใส่ข้าใช่แน่ๆต้องใช่แน่ๆมันคงอิจฉาที่ข้ามีเงินมีทองใส่ไปอวดพวกมันแทนที่จะสำนึกในบาปบุญคุณโทษน้อยกลับคิดเข้าข้างตัวเองจนมองข้ามบาปกรรมที่ทำเอาไว้กับพระและศาสนาเธอฝืนดื้อแพ่งหันหน้าเข้าพึ่งพาไสยศาสตร์เดินทางไปหาหมอผีเขมรจอมอาคมของหมู่บ้านข้างๆเพื่อหาทางแก้คุณไสยที่เธอทึกทักไปเองว่ามีคนกลั่นแกล้งเธออาจารย์คะช่วยฉันด้วยฉันโดนคนทำของใส่อาจารย์เม้งนั่งฟังเหยื่อรายใหม่โอดครวญพางเล่าเรื่องทั้งหมดจนหมดเปลือกใบหน้าของเขาแสงเคร่งขรึมดูหน้าเลื่อมใสแต่ทว่าในใจกลับหัวล่อล่าด้วยความกระหยิมยิ้มย่อง อีนี่มันโง่สิ้นดีเล่าความลับตัวเองออกมาหมดไส้หมดพุงแบบนี้ก็เข้าทางข้าละสิ แต่ดูไปรูปร่างหน้าตามันก็ยังสวยสะพรั่งอยู่ถึงกลิ่นตัวจะเหม็นสาบไปหน่อยก็เถอะนานๆจะมีเหยื่อโอชะหลงมาให้เคี้ยวถึงขี้คืนนี้ข้าต้องจัดให้สาสมใจเสียหน่อยจากนั้นอาจารย์เม้งก็เริ่มไล่คาถาและสาธยายคำลวงเพื่อเป่าหูให้เหยื่อตายใจตามตำราของ18มงกุฎในคราบของอาจารย์ไสยเวทที่เปิดสำนักมาเพื่อหลอกลวงเงินทองโดยเฉพาะอาการหนักหน้าดูมันถึงขนาดใช้คุณไสยต่ำกระทำเลยเหรอวะแบบนี้มันก็ต้องใช้คุณไสยต่ำแก้ทางว่าแต่เองเถอะพร้อมหรือยังล่ะ
พร้อมค่ะอาจารย์ ให้ฉันทำอะไรฉันก็ยอมค่ะ และในคืนนั้นเอง น้อยก็ตกเป็นเหยื่อบำเรอกามของหมอผีกำมะลอ ต้องสูญเสียทั้งเงินทอง และเลือนล่างไปอย่างน่าสมเพชทว่าอาการประหลาดกลับไม่ได้ทุเลาลงเลยแม้แต่น้อยซ้ำร้าย เธอยังต้องกล้ำกลืนฝืนทนเก็บงำความอัปยศนี้ไว้เป็นความลับ ไม่ให้กลายเป็นขี้ปากของชาวบ้านบ่งบอกชัดเจนว่ากงล้อแห่งกรรมชั่วที่เธอได้ทำไว้กับผ้าเหลือง มันเริ่มทยอยบทขยี้ชีวิตของเธอแล้ว แต่ความลับย่อมไม่มีในโลก ไม่นานนักความอัปยศของน้อยก็ถูกเปิดโปงจนหมดเปลือก เมื่อยายเมาที่เคยหลงเชื่อ จับได้ว่าเธอปลอมเอกสารเลี่ยรายเงินเช้าวันรุ่งขึ้นยายเมาจึงเดินหน้าตาตื่นเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้านที่ลานหน้าบ้านด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลน ผู้ใหญ่แย่แล้วผู้ใหญ่ฉันจับได้แล้วว่าอีน้อยมันปลอมซองเรียรายเงินวัดเงินซ่อมกุฏิไม่เคยถึงมือพระเลยมันเอาไปซื้อทองใส่เต็มตัวนู่น เฮ้ยทำไมมันกล้าทำขนาดนี้วะไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันเลยหรือไงไปรีบไปตามพระบุญมากที่กุฏิแล้วไปบ้านอีน้อยกับข้าเดี๋ยวนี้ ไม่นานนักผู้ใหญ่บ้านและพระบุญมากก็เล่งฝีเท้าตัวลงเข้ามายังบ้านของน้อยทว่าความซวยของน้อยก็ยังไม่หมดเมื่อเธอยืนอยู่บนระเบียงบ้านและสายตาเหลือไปเห็นทั้งสองคนกำลังเดินแกมวิ่งตัวลงมาพอดี แย่แล้วพวกมันรู้เรื่องแล้วเหรอวะ น้อยอุทานล้นลานดวงตาเบิกกว้างด้วยความกลัวความโลภทำให้น้อยสติแตกเธอไม่คิดที่จะอยู่สู้หน้าใครทั้งสิ้นน้อยรีบวิ่งเข้าไปในห้องกวาดเอาเงินสดและทองหยองทั้งหมดที่มียัดใส่ย่ามของพระบุญมากที่เธอแอบขโมยมาก่อนจะแอบออกไปทางหลังบ้านแล้วก็หนีหัวซุกหัวซุนฝ่าความมืดเข้าไปในป่าลึกท้ายหมู่บ้านน้อยเดินเท้าแบกสมบัติอันหนักอึ้งท่ามกลางป่าทึกอย่างล้นลานลมพัดกันโชกแรงส่งกลิ่นเหม็นอับของผ้าเช็ดเท้าเน่าขึ้นโชยออกมาจากตัวของเธอไม่ขาดสายในที่สุดความมืดและความกลัวก็ทำให้น้อยหลงทางขยับก้าวไปไหนไม่ได้ทันใดนั้นแสงจันทร์สลัวที่ลอยเด่นเหนือยอดไม้ก็ส่องลงมาเผยให้เห็นเงาร่างตะคุ่มของพระสงฆ์รูปหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ห่างออกไปไม่ไกลจีวรผ้าเหลืองสะบัดพลิ้วตามแรงลมน้อยดีใจจนเนื้อเต้นรีบวิ่งเข้าไปหาเพราะจำได้ว่าเป็นพระบุญมากอดีตสามีของตัวเองบุญมากไม่สิพระบุญมากช่วยข้าด้วยข้าถูกใส่ร้ายเองช่วยให้ข้าหนีไปก่อนเดี๋ยวข้าจะมาอธิบายให้ฟัง ทั้งนั้นโยมตามอาตมามาทางนี้ก่อนพวกผู้ใหญ่กับชาวบ้านตอนนี้กำลังตามหาโยมกันให้ควักเลยพระบุญมากรีบวิ่งนำน้อยไปในป่าลึกขึ้นเรื่อยๆจากภาพที่ท่านเคยสำรวมเคร่งในพระวินัยบัดนี้มาลายหายไปสิ้นทำให้น้อยเริ่มที่จะใจชื้นขึ้นมาเพราะเห็นว่าสามีเก่าของเธอกลับมาอยู่เคียงข้างเธอแล้วข้าเหนื่อยไอ้บุญมากรอข้าด้วยทำไมวิ่งไวจังวะน้อยโอดครวญพลางกระชับห่อทองในอ้อมกอดแน่นแต่พระบุญมากนั้นก็ไม่เอ่ยวาจาใดๆแล้วพระสามีเก่าก็ยื่นมือที่ผอมซีดเหี่ยวย่นออกมาจากสบงแล้วก็ชี้ตรงไปยังเส้นทางลกชัดเบื้องหน้าเป็นเชิงบอกทางออกให้กับเธอโยมน้อยวิ่งไปทางนี้ส่วนอาตมาจะวิ่งไปอีกทางแล้วเราค่อยมาเจอกันที่ป่าท้ายวัดขอบใจมากผัวข้าไปก่อนนะแล้วเจอกันน้อยบอกลาก่อนที่จะลนลานวิ่งไปตามทิศทางที่นิ้วนั้นชี้ไปทันทีรอยยิ้มแห่งความโลภผุดขึ้นมาที่ใบหน้าของเธอเพราะคิดว่ารอดพ้นจากความผิดแล้วแต่ทว่าก้าวสุดท้ายของน้อยกลับกลายเป็นความว่างเปล่าเพราะทางออกที่เธอคิดว่ามีอยู่จริงนั้นแท้จริงแล้วมันคือหน้าผาสูงชันอันมืดมิดแต่ทว่าก่อนที่ร่างของเธอจะดิ่งพระสุธาลงสู่ความตายน้อยก็เหลียวหลังกลับไปมองสามีในชุดผ้าเหลืองอีกครั้งแต่ตอนนี้ร่างนั้นกลับไม่ใช่ร่างของพระบุญมากแต่กลายเป็นร่างของพระชราที่เนื้อตัวเขียวคล้ำดังซากศพ
ใบหน้านั้นสะแยะยิ้มสยอง น้อยทำท่าที่จะหยุดวิ่ง แต่มันก็เหมือนว่าจะไม่ทันการเสียแล้ว เสียงกรีดร้องของน้อยดังก้องป่าก่อนที่ร่างของเธอและหอสมบัติจะล่วงหล่นลงกระแทกกับโขดหินแหลมคมที่ก้นเหวลึก เสียงกระดูกแตกหักดังสนั่นพร้อมกับชีวิตที่ดับสูญไปในความมืดมิดส่วนพระน้อยที่เธอเห็นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเงากรรมมรณะที่ตามมาให้ผลในบาปกรรมอันหนักของเธอทว่าเรื่องราวสยองขวัญ นั้นยังไม่จบเพราะมีพรานป่าที่เข้าไปหาของป่าในละแวกนั้นต่างกลับมาเล่าขานกันว่ายามค่ำคืนในคืนวันโกนหากเข้าป่าผ่านหน้าผาแห่งนั้นจะได้ยินเสียงหวีดแหลมโหยหวนคล้ายเสียงของผีเปรตดังก้องสะท้อนขึ้นมาจากก้นเหวลึกอย่างทุกข์ทรมานยามบ่ายแก่ๆในพื้นป่าดงดิบเมืองกาญจนบุรีเมื่อหลาย10 ปีก่อนความมืดครึ้มของไม้ใหญ่และกลิ่นชื้นของซากใบไม้สร้างบรรยากาศวังเวงชวนขนลุกพระกิติพระใหม่5 พรรษาผู้ตั้งใจออกธุดงค์เข้าป่าลึกครั้งแรกเพื่อไปกราบสักการะพระธาตุเจดีย์3 องค์กำลังเดินก้าวอย่างระมัดระวังแต่ด้วยความไม่ชำนาญเส้นทางมารู้ตัวอีกทีรอยสัญจรเดิมก็เลือนหายกลมกลืนไปกับดงน้ำรกทึบเสียแล้วนี่เราหลงป่าแล้วหรือพระกิติคิดในใจท่านพยายามมองหาทางดานหรือรอยทางเก่าที่สัตว์ป่าใช้เดินแล้วท่านก็พบร่องรอยกิ่งไม้หักและรอยเท้าสัตว์เป็นทางจึงตัดสินใจเดินตามทางนั้นไปทว่ายิ่งเดินลึกเข้าไปเสียงแมลงที่เคยร้องระงมกลับพร้อมใจกันเงียบกริบอันเป็นสัญญาณเตือนถึงภัยอันตรายขั้นสูงสุดในป่าโบราณแต่ทันใดนั้นพื้นดินก็สั่นสะเทือนพร้อมเสียงกิ่งไม้ที่หักสะบั้นดังลั่นตามมาด้วยเงาร่างทะมึนที่วิ่งมาหยุดเบื้องหน้าของท่านมันคือช้างเจ้าถิ่นที่กำลังตกมันและหวงพื้นที่อย่างยิ่งหูทั้งสองข้างของมันกางออกชูงวงสูงส่งเสียงดังฟึดฟาดพร้อมกับหางที่ยกตั้งชี้ตรงแล้วมันก็ส่งเสียงแผดร้องดังสนั่นลั่นป่าก่อนจะย่อตัวเตรียมพุ่งโถมเข้ามาหาพระธุดงค์ในวินาทีที่ไร้ทางสู้พระกิติทำได้เพียงยืนสงบนิ่งยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแผ่เมตตาออกไปด้วยจิตที่พยายามระงับความกลัวในอกแต่แล้วท่านก็เห็นชายคนหนึ่งพุ่งออกมาจากข้างทางพร้อมกับปืนลูกซองที่จ่อเล็งไปที่หัวของช้างตกมันตัวนั้นแต่ด้วยความเมตตาที่ท่านมีต่อสัตว์โลกท่านกลับเคลื่อนตัวไปบังปืนเอาไว้โดยอัตโนมัติเสียงปืนยาวกำปนาตสะท้อนกล้องไปทั่วป่าวิถีกระสุนนั้นถูกเบี่ยงขึ้นฟ้าอย่างรวดเร็วแต่เสียงของปืนก็ทำให้เจ้าช้างยักษ์ตกใจสุดขีดหมุนตัววิ่งทลายพุ่มไม้หนาหายลับไปในป่าลึกนี่ท่านทำอะไรเนี่ยถ้าข้าไม่เบี่ยงลำกล้องลบป่านี้ข้าได้กลายเป็นฆาตกรฆ่าพระไปแล้วเสียงเข้มดุของชายคนนั้นตวาดลั่นพระกิติค่อยๆลืมตาขึ้นก็เห็นชายวัยกลางคนร่างกำยำสวมเสื้อกั๊กหนังสะพายปืนลูกซองยืนประจันหน้ากับท่านด้วยท่าทางดุดันอาตมาขอโทษนะโยมร่างกายของอาตมามันเคลื่อนไปบังกระสุนเองอาตมาไม่ได้ตั้งใจชายคนนั้นจ้องมองพระกิติด้วยแววตาดุร้ายก่อนที่จะค่อยๆคลายความโกรธลงแล้วก็กล่าวกับพระกิติด้วยน้ำเสียงหนักแน่นต่ำลึกยามนี้ในป่าเมืองกาญไม่ใช่ที่ที่พระจะมาเดินสวดมนต์เพลินๆได้หรอกนะหลวงพี่พระกิติยืนด้วยท่าทีสงบสำรวมก้มหน้าลงเล็กน้อยอย่างสำนึกผิดแต่อาตมาก็ขอบใจโยมนะที่ช่วยอาตมาเอาไว้ทว่าโยมคือชายคนนั้นลดปืนลงก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงไปด้วยความขลังข้าชื่อเที่ยงพรานเที่ยงแห่งดงผีตื่นแล้วนี่อาตมากำลังจะธุดงค์ไปไหนล่ะ
คำว่าอาตมาพระต้องเป็นคนใช้โยมแต่ก็เอาเถอะอาตมากำลังจะไปกราบนมัสการพระธาตุเจดีย์3 องค์แล้วก็จะกลับนะนี่ก็เป็นการออกธุดงค์ครั้งแรกของอาตมาด้วยนี่มันคนละทิศคนละทางกันเลยแต่ตอนนี้มันก็ใกล้จะมืดแล้วท่านตามข้ามาก่อนดีกว่าแล้วพลานเที่ยงก็เดินถือปืนยาวนำหน้าพระกิตติลัดเลาะไปตามดงไพรอันหนาทึบแสงตะวันเริ่มลาลับขอบฟ้าเงาดำของทิวไม้เคลื่อนตัวกลืนไปกับผืนป่าจนมืดมิดเสียงนกคืนลังพลันเงียบสงบลงถูกแทนที่ด้วยความเยือกเย็นที่พัดผ่านยอดไม้ลมป่าเปลี่ยนทิศส่งกลิ่นสาบแปลกๆลอยมาตามอากาศชวนให้หน้าสะอิดสะเอียนต้องรีบแล้วหลวงพี่ป่าแถบนี้เขาเรียกว่าดงผีตื่นพอดวงอาทิตย์ตกดินพื้นดินข้างล่างจะไม่ใช่ที่ของคนอีกต่อไปพลานเที่ยงรีบนำทางพระกิตติมุ่งหน้าลัดเลาะผ่านดงน้ำจนกระทั่งมาหยุดอยู่ใต้ต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่หลายคนโอบเบื้องบนสูงขึ้นไปราว5 เมตรมีห้างนายพรานที่ผูกไว้กับกิ่งไม้ใหญ่พอให้ได้พักอาศัยคืนนี้เราต้องนอนกันบนนี้ข้างล่างน่ะนอนไม่ได้หรอกมีทั้งสัตว์ตัวทากและสัตว์ร้ายโยมหมายถึงพวกเสือหรือข้าอุตส่าห์ไม่พูดชื่อมันเข้าป่านะเขาห้ามพูดเพราะถ้าพูดแล้วมันจะมาจริงๆและเมื่อมันมาข้าก็ไม่มั่นใจว่าจะเอามันอยู่พลานเที่ยงทำท่าวิตกกังวลก่อนจะส่งสัญญาณให้พระกิตติปีนขึ้นไปก่อนแต่อาตมาเป็นพระจะให้ไปปีนป่ายมันก็ดูไม่เหมาะสมอาตมาขอปักกฎตรงนี้ดีกว่าท่านนี่ดื้อนะก็บอกว่ามันอันตรายเอ้างั้นข้านิมนต์ท่านไปจำวัดข้างบนก็แล้วกันพระกิตติลังเลเล็กน้อยแต่ในเมื่อมีโยมนิมนต์แล้วท่านก็ปฏิเสธไม่ได้เมื่อขึ้นมาครบแล้วทั้งคู่จึงนั่งอยู่ข้างกองไฟที่พลานเที่ยงก่อเอาไว้เพื่อกันความหนาวจำไว้นะหลวงพี่คืนนี้ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรเสียงคนรู้จักหรือใครมาเรียกชื่อห้ามชะโงกหน้าลงไปดูเด็ดขาดพระกิตติพยักหน้ารับท่านนั่งขัดสมาธิปรับลมหายใจเข้าสู่อานาปานสติเพื่อตั้งรับกับภัยมืดที่กำลังคลืบคลานเข้ามาพรมแดนแห่งความมืดมิดครอบคลุมอย่างสมบูรณ์เสียงแมลงป่าที่ควรจะร้องระงมกลับเงียบกลิบจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจเต้นและแล้วก็มีลมโหมพัดแรงกระแทกห้างจนสั่นคลอนกลิ่นข้าวเลือดผสมกับกลิ่นดอกไม้เน่าลอยมาเตะจมูกแล้วก็ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าที่ดังมาจากด้านล่างของห้างมันไม่ใช่สัตว์แต่มันเป็นเสียงก้าวสืบเท้าอย่างเงียบเชียบของบางสิ่งก่อนที่เสียงสั่นพร่าชวนขนลุกจะดังขึ้นมาจากด้านล่างของห้างพระกิตติช่วยแม่ด้วย เสียงนั้นหวานเย็นและคุ้นเคยอย่างประหลาดมันคือเสียงของโยมแม่ของท่านเองทำให้พระกิตติสมาธิหลุดเบิงตาโพงด้วยความตกใจจีวรแทบจะสะบัดตามสัญชาตญาณและพร้อมที่จะโผล่หน้าลงไปดูด้วยความห่วงใยแต่ทว่าพลานเที่ยงรีบเอื้อมมือมากดไหล่ของพระกิตติเอาไว้สายตาของพลานรุ่นใหญ่จ้องมองมาพร้อมกับสันหน้าเป็นสัญญาณเตือนภัยอันร้ายแรงห้ามชะโงกหน้าลงไปดูเด็ดขาดเสียงเรียกชื่อดังซ้ำๆมาจากเบื้องล่างน้ำเสียงเริ่มเปลี่ยนจากหวานเย็นเป็นโหยหวนและกรีดร้องสลับกันกลิ่นคาวเลือดเน่ารุนแรงขึ้นจนแทบอาเจียนร่างปริศนาใต้ต้นตะเคียนเริ่มใช้กรงเล็บของมันขูดเข้ากับเปลือกไม้เสียงดังคลืดแล้วกับจะปีนขึ้นมาบนห้างโยมมันคือตัวอะไรน่ะมันคือเสือสมิงไม่ก็ผีป่าแปลงกายมาแต่ไม่ต้องกลัวข้าจะจัดการมันเอง
ถือเป็นวันสวยของมันที่มาเจอกับจอมพลานเช่นข้าพลานเที่ยงล้วงมือเข้าไปในย่ามกำเอาเศษธูปจากหิ้งพระที่บ้านออกมาแล้วก็นำมาภาวนาคาถาด้วยเสียงทุ้มตำแต่แฝงไปด้วยอำนาจนะโมพุทธายะนะมะพะทะพะทะนะมะท่องจบพลานเที่ยงก็โปรยผงธูปลงไปด้านล่างจากนั้นด้านล่างก็เหมือนกับมีทะเลเพลิงปรากฏขึ้นตามมาด้วยเสียงร้องโหยหวนอันเจ็บปวด โอ้ยพอแล้วข้าเจ็บเหลือเกินข้ากลัวแล้ว กลัวก็ไม่ทันแล้วมึงซวยเองที่มาเจอกับพลานเที่ยงแห่งดงผีตื่นเจอคาถาหนุนธาตุไฟของข้าเข้าไปไม่มีผีตัวไหนหนีรอดได้หรอกทว่าจากทางด้านหลังของพลานเที่ยงกลับมีเสียงสวดมนต์ทุ้มตำที่แทรกความมืดเข้ามามันเป็นเสียงที่ให้สัมผัสอันสงบเย็นพร้อมกับรังสีแห่งความเมตตาแผ่ซ่านออกมาจากร่างของพระกิตติตามบทสวดเมตตาพระปริตที่ท่านสวดความเย็นสบายนั้นแผ่ขยายออกไปดับประกายไฟอาคมของพรานใหญ่จนมอดดับลงโดยสิ้นเชิงแล้วก็มีเสียงหอบเหนื่อยดังสวนขึ้นมาจากด้านล่างของห้างขอบคุณที่ช่วยข้าพลานเที่ยงรีบหันไปทางพระกิตติก่อนจะตวาดใส่ท่านนี่หลวงพี่ทำอะไรมันกำลังจะตายเพราะไฟอาคมของข้าอยู่แล้วท่านไปช่วยมันทำไมอาตมาไม่อยากให้โยมพานทำบาปไปมากกว่านี้โยมพลานเข้าใจอาตมาเถอะนะ บาปเหรอหลวงพี่รู้หรือไม่ว่ามันฆ่าพวกข้าไปตั้งเท่าไหร่แล้วหากปล่อยมันไปผู้คนอีกมากมายก็ต้องตายเพราะมันแบบนี้เท่ากับหลวงพี่มีส่วนในการสร้างบาปไปด้วยไม่ใช่เหรอเจตนาของอาตมาคือการละเว้นชีวิตไม่ใช่การส่งเสริมให้มันไปฆ่าใครวิบากกรรมของสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมของแต่ละตนแต่การประทุษร้ายชีวิตตรงหน้าด้วยจิตที่มุ่งร้ายย่อมเป็นบาปติดตัวเราไปในทันทีนะโยมแต่ทว่าประกายไฟอาคมที่หมอดดับลงไปแล้วนั้นกลับไปกระตุ้นให้เกิดแรงสั่นสะเทือนอันมหาศาลที่ลึกลงไปในแผ่นดินขึ้นลมพายุโหมกระหน่ำจนต้นตะเคียนทองยักษ์ที่ผูกห้างสั่นสะเทือนไปถึงรากแก้วอย่างไม้สีแดงสดไหลซึมออกมาราวกับหยดเลือดด้วยฤทธิ์ไฟอาคมก่อนหน้านี้ได้ไปรบกวนนางพายตะเคียนทอง100 ปีที่กำลังจำศีลอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ให้ตื่นขึ้นมาด้วยความโกรธาใครมันบังอาจปลุกข้าจากการจำศีลอยากตายนักใช่ไหมเสียงตะโกนมาพร้อมกับหมอกควันสีเขียวคล้ำที่ก่อตัวขึ้นเป็นร่างของสตรีขนาดยักษ์สูงเทียมยอดไม้ดวงตาสีแดงฉานราวกับฐานไฟของนางจ้องมาที่ห้างไม้ของพลานเที่ยงนางพลายคำรามลั่นและตวัดฝ่ามือไปที่พระกิตติและพลานเที่ยงราวกับว่ากำลังจะตบแมลงตัวหนึ่งทว่าพลานเที่ยงกลับยกปืนลูกซองอาคมขึ้นยิงปะทะเข้ากับฝ่ามือนั้น กระสุนกระจอกแบบนี้คงทำร้ายได้แค่พวกสมิงชั้นต่ำแต่มันไม่ระคายเคืองผิวข้าหรอกกระสุนอาคมทำได้เพียงชะงักร่างยักษ์นั้นไว้ชั่วครู่บาดแผลของนางสมานตัวกลับคืนอย่างรวดเร็วนางพลายยักษ์หัวล่อล่าก่อนที่จะกำมือขึ้นกลางอากาศแล้วก็บีบจนแน่นทันใดนั้นอากาศรอบๆด้านของพระกิติและพลานเที่ยงก็เหมือนกับถูกบีบอัดจนกระทั่งทั้งสองกำลังจะขาดอากาศหายใจในวินาทีแห่งความเป็นตายนั้นกลับมีเสียงแผดร้องของช้างตกมันและเสียงของเสือคำรามดังก้องขึ้นสัตว์ร้ายทั้งสองซึ่งเคยได้รับความเมตตาและความช่วยเหลือจากพระกิตติได้ย้อนกลับมาตอบแทนบุญคุณช้างสารใช้งวงพันกิ่งว่านพญาเครือ100 บารมีวิ่งตรงเข้ามาส่วนเสือสมิงก็คาบกิ่งโสมโบราณอายุ1,000 ปีวิ่งตามมาติด
ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้เป็นว่านสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์และหายากยิ่งแล้วก็นำมาวางถวายไว้ที่ใต้โคนต้นตะเคียนเพื่อเป็นเครื่องบรรณาการขอชีวิตให้กับทั้งสองคนนั้นนี่พวกเจ้านำของหายากเช่นนี้มาเพื่อแลกกับชีวิตอันกระจ้อยร่อยของมันสองตัวนี้นะ มันจะคุ้มกันหรือวะแต่ก็เอาเถอะข้าจะรับมันเอาไว้ก็แล้วกัน นางพลายยักษ์จึงคลายโทสะของนางลงร่างยักษ์ค่อยๆย่อขนาดและซึมหายกลับเข้าสู่ต้นตะเคียนทองเพื่อก้าวเข้าสู่การจำศีลภาวนาอีกครั้งเมื่อรุ่งอรุณแห่งวันใหม่ฉาบทาบฟ้าเป็นสีทองผ่องใสเสียงนกป่าเริ่มร้องขานรับแสงตะวันพระกิติและพลานเที่ยงได้ไต่ลงมาจากห้างไม้ทั้งสองเดินละเลาะดงหนามจนกระทั่งมาถึงชายป่าซึ่งเป็นจุดตัดของทางสว่างที่สามารถมองเห็นเส้นทางที่มุ่งหน้าไปสู่พระธาตุเจดีย์3 องค์ได้อย่างชัดเจนถึงทางออกแล้วหลวงพี่จากตรงนี้เดินไปตามทางเกวียนไม่เกินกึ่งวันก็ถึงเจดีย์3 องค์แล้วพลานเที่ยงพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบพลางลดปืนลูกซองลงข้างกายพระกิตินิ่งเงียบไปครู่หนึ่งท่านมองหน้าพรานใหญ่ผู้แกร่งกล้าด้วยความรู้สึกประหลาดที่ท่วมในใจบทเรียนตลอดทั้งคืนทั้งเรื่องสติเมตตาธรรมและการทดสอบจิตมันช่างลึกซึ้งเกินกว่าที่พรานล่าสัตว์ธรรมดาจะมอบให้ได้แปลว่านี่ต้องไม่ใช่พรานป่าธรรมดาเป็นแน่แล้วท่านจึงนึกถึงคำครูบาอาจารย์ที่พร่ำสอนว่าบางครั้งก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดามาแปลงกายทดสอบจิตใจหรือกระทั่งมาสอนกรรมฐานให้กับพระธุดงค์เมื่อคิดได้ดังนั้นพระกิติจึงคุกเข่าลงกับพื้นดินแล้วก็ก้มกราบพรานเที่ยงด้วยความสงบและสำรวมหลวงพี่ทำอะไรนะพระจะมากราบโยมพรานได้ยังไงมันผิดพระวินัยพรานเที่ยงร้องทักด้วยความตกใจแต่ทว่าอยู่ๆก็เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะทำให้พระกิติต้องเงยหน้าขึ้นมาแล้วสายตาของท่านก็ต้องตื่นตะลึงเมื่อร่างของพรานเที่ยงที่ร่างกายกำยำใส่เสื้อกั๊กหนังสะพายปืนลูกซองยาวนั้นได้เลือนหายไปต่อหน้าต่อตาตอนนี้เบื้องหน้าของท่านปรากฏเป็นพระชรารูปหนึ่งผิวพรรณผ่องใสรูปร่างผอมสูงสวมจีวรสีกลักเก่าแก่ทว่าบารมีธรรมนั้นกระแผ่ซ่านออกมาจนผืนป่ารอบข้างคล้ายจะหยุดนิ่งรอยยิ้มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาลึกซึ้งปรากฏบนใบหน้าที่เหี่ยวย่นนั้นพระกิติน้ำตาไหลซึมออกมาด้วยความตระหนักแจ้งประสานมือขึ้นประนมอย่างสูงสุดก่อนจะเอ่ยวาจาด้วยความเคารพอย่างลึกสุดหัวใจนมัสการครับหลวงปู่เทพโลกอุดรพระชราแย้มยิ้มยกมือขึ้นรับไหว้น้ำเสียงส่งออกมานั้นกังวานจนก้องไปอยู่ในใจของพระกิติสติและเมตตาธรรมของท่านได้ผ่านการทดสอบในดงหนามแห่งชีวิตแล้วจงรักษาจิตอันบริสุทธิ์นี้ไว้แล้วเดินทางต่อไปเถิดกิติสิ้นคำกล่าวสิ้นรอยยิ้มร่างของพระชราก็ค่อยๆสลายกลายเป็นละอองแสงทองละลายหายไปกับสายลมยามเช้าทิ้งไว้เพียงความสงบเย็นและเส้นทางธุดงค์เบื้องหน้าของพระธุดงค์ใหม่ที่บัดนี้อบอวลไปด้วยแสงสว่างแห่งธรรมะอันเป็นจุดหมายสูงสุดที่ท่านต้องเพียรปฏิบัติให้บรรลุถึง